คุณผู้ชมนี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปช่วยชีวิตเพื่อนตำรวจที่ถูกยิงนะครับอยู่ในรถคันที่ติดตามไล่ล่ากลุ่มคนร้ายจุดนี้ใกล้กับสี่แยกบ้านท่านางพรมหมู่ที่6ตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนนะฮะเจ้าหน้าที่ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงมากนะครับและก่อนที่จะเกิดเหตุยิงปะทะกันกลางเมืองที่จุดนั้นเนี่ยนะฮะช่วงเวลาประมาณ5 โมงเย็นครับตอนนั้นตำรวจมีการยิงปะทะกับคนร้ายรอบแรกก่อนนะฮะแล้วก็เริ่ม